ครับนี่แหละครับเท้าชานุ่มขี่มึนขี่ดื้อก็เลยกินไก่ป๊อปครับนี่แหละครับพูนครับพี่ชายเพิ่นซื้อมาจากในเมืองครับหลังจากเลิกเรียนมานี่นะครับก็เห็นพี่ชายอยากกินน้ำพี่ชายครับพี่ชายก็เลยให้กินครับนี่แหละครับเท้าชานุ่มขี่มึนขี่ดื้อครับนี่แหละครับได้กินไก่ป๊อปครับมาจากในเมืองครับนี่แหละครับแซ่บๆเลยครับนี่แหละครับกำลังเห็นอยู่เลยครับครับผู้ใดมักแมวก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนครับพี่สาวแมวเด้อครับไทยบ้านครับ นี่แหละครับผู้ใดมากับพานไปครับนี่แหละครับผู้ใดมากับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับนี่แหละครับเท้าชานมขี่มิ้นขี่ดื้อกินไก่ป๊อปครับไทยบ้านครับ